วัสดีแต่เช้าครับพี่น้องพาไปยามหนูครับยามหนูตอนเช้าเนาะครับเนาะเพราะว่ามือขึ้นบ่ได้ท้ายครับพี่น้องมาคำพดก็เลยเปิดไฟดักไปเลยครับนี่ไปนี่ครับไม้ไม้ครับผมถ้าไปหลุดน้ำกันเด้อครับเด้อสิมานประมาณครับยกเข่าย่ำเสาทีเดียวเลยครับผมไปครับผมมือขึ้นคำพดครับบ่ได้ท้ายครับตอนใส่ครับผมใส่แล้วก็มืดพอดีครับอู้นี่ครับถือหลังแหลกครับเอาอยู่จะว่าห้อยยังลากออกมากินครับพี่น้องนี่ลวดยังติดข้ออยู่เลยครับนี่เอาอีกแล้วครับมีมีแมวลากอีกแล้วครับผมมันแล้วครับมันแต่หลังแหลกเลยครับผมแมวตัวเงินตัวทองนะครับมีสองอย่างครับขึ้นดักแล้วสองตุ่มพอดีครับยางกลับมาติดสามตัวครับขากลับครับพี่น้องตัวแรกแหกมันครับหลังแรกเลยครับหลังแรกกระถือเลยครับพี่น้องมันกับมันไปครับไปลุ้นกันต่อครับไปบังครับบังหลังที่สองก็ต่อครับหลังที่สองก็ถือครับพี่น้องหลังที่สองนี่ครับถือแล้วครับนี่เต้นอยู่นี่ครับหลังที่สองมันครับใช่ละนี่ครับเต็มที่สองครับเต็มที่สองพี่น้องนี่มันครับผมเต็มที่สองครับผมเต็มที่สองครับเต็มที่สองตึกเลี้ยงหลังเลยครับผมมันครับมันครับผมไปครับไปลุ้นกันต่อครับพี่น้องไปครับไปลุ้นกันต่อครับมีผ่านจะซื้อครับผมมาถือครับเงียบครับหลังนี้ไปครับผมหลังนี้ถึกแล้วครับนี่ถึกแล้วครับแต้มที่สามครับผมตอนเช้าครับผมนี่แต้มที่สามครับโอ้ถึกแล้วพี่น้องเนื้อปลดเอาหนูก่อนด้วยครับเด้ออาหารครับตอนเช้าโอ้ถึกแอวครับพี่น้อง
ขึ้นจะได้ไปแผลหนึ่งครับมือขึ้นของหยางที่เราไปปลดใส่มือเลยครับกัดมือเลยขึ้นจะได้เกือบมันขาดครับมันได้เกือบมันขาดครับจัดการมันเลยกับปลดก็ได้ครับกัดขึ้นกับถือกัดนี่ครับ3 แต้มครับผมนี่ครับแต้ม3ครับไปครับพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อครับผมนี่กระถือครับเดี๋ยวจะโตครับยังไม่กินบุครับนี่โอ้อยู่แปลนโพดจังแล้วพี่น้องหมากับแมวเหรอครับมากินนี่เหลือครึ่งโตครับโอ้ตายนี่มันนกเข้านี่พี่น้องเหลือครึ่งโตครับผมตายเหลือแต่ขาครับไปครับคนผ้าเขาดงหญ้าครับป้าหญ้ามันบ่ครับหกนี่เป็นจังไงเงียบครับผมเงียบครับหลังนี้หายครับท่านเห็นครับนี่ปลากล้วยนี่ครับนี่ครับเห็นแล้วครับว่ามันหายไปทางไหนครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับพี่น้องติดข้อด้วยครับมันหมานครับมันหมานแต้มนี่มันหมานครับผมนี่ครับแต้มที่4ครับแต้มที่4ครับพี่น้องมันหมานครับโป่งไงครับผมแต้มที่4ครับผมแต้มยังไงเลยพอขาดก็หายได้หลายแต้มแล้วครับพี่น้องไปครับไปลุ้นกันต่อครับไปครับไปลุ้นกันต่อครับหลังนี้ถึงแล้วครับผมนี่แต้มที่5ครับตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องนี่อุ้ยผมซ่อนเลยครับแต้มที่5ครับขออนุญาตปลดหนูจะเข้าก่อนครับหญ้า6ปลดครับ
ไปแล้วนี่บ่วงมีขันทดลองครับหนังยางนี่เอานี่ครับเอาหนังยางเป็นข้าเจ้าเห็ดก็เลยลองเห็ดเบิ่งครับเลยผลอยู่ครับพี่น้องกลางได้ผลดีอยู่ครับครับเต็มหาครับผมมันครับไปครับลุ้นกันต่อครับไปครับอันแต้มที่6ครับโอ้ถือเลี้ยงหลังเลยครับนี่ครับลงสะใช่เนาะพี่น้องถือแอวครับขออนุญาตปลดจะเข้ากันครับพี่น้องขออนุญาตปลดจะเข้ากันถือแอวครับจัดการกันปลดยากครับต่อไปก็จะบ่ทันคั่วครับใส่ตู้เย็นไว้ก่อนครับไปเข้างานก่อนครับ6 แต้มครับพี่น้องไปครับผมไปลุ้นกันต่อครับโอ้หลังนี้บ่ถือครับเราพลาดเลยครับเงียบเลยลงทางนี้ต่อครับพี่น้องนี่ไปได้เลยบ่เห็นห่วงอุ้ยถือครับพี่น้องถือเลี้ยงหลังเลยครับนี่ครับแต้มที่6ครับพี่น้องนี่ลากมาพี่ครับโอ้ยินแต่เสียงครับว่ามันบ่ถือลากมาไก่หมดครับนะครับนี่ครับถือเลี้ยงหลังเลยพี่น้องเลยไปแล้วโอ้กัดหลักจนเกือบขาดครับกัดหลักเกือบมันขาดครับหลักมันครับพี่น้องมันอันนี้ด้วยครับเลี้ยงหลังเลยครับเลี้ยงหลังมัน3 หลังรวดแล้วครับ3 หลัง4 หลังเลยครับพี่น้องไปครับไปลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อครับนี่เป็นยังไงครับมันเงียบอยู่ครับยังมีพันธุ์ซื้อครับ
ผ่านครับนี่ครับนี่มันถือวิลีดีครับหาบ่วงกันครับพี่น้องหายครับเห็นแล้วครับโอเคผมลงมาถือพอดีครับพี่น้องมีตายด้วยครับถือข้อมีถือข้อครับผมตายเลยครับนี่ครับยังไงที่เก่าครับเต็มที่7ครับหมานครับพี่น้องไปครับผมดึงเป็นก้อครับนี่งาเงาครับเงาเป็นตะยานครับแถว6แล้วนี่เงียบครับผมคุณหลังหนึ่งด้วยครับแล้วนี่พันที่ซื้อครับพันที่ซื้อครับผมไปครับเหลือไปจากกี่หลังนะครับพี่น้องไก่เบิดเลยครับอันนี้จะแลนกับบ่แลนครับเหลือหลัง2หลังเลยครับพี่น้องเหลือหลังสุดท้ายครับผมหลังสุดท้ายจะเป็นยังไงครับนี่แลนเสยครับพี่น้องไม่ถือว่ะโอ้ยหลุดครับผมหลุดไปของหันครับหลังสุดท้ายครับเบิดแล้วครับมีไม้ไปเบิดแล้วนับกันครับพี่น้องได้จับแต้มครับเช้านี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อพี่น้องนะครับมานับกับไปยักโตครับ1ครับ2แต้มครับ3 4 5 6 7ครับ8แต้มครับ9ครับตัวขาดเครื่องครับ10มือขึ้น3ครับ11 12เป็น12โตครับของไม้นี่เป็น12โตครับหมันเกินคาดครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อก็ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผมสำหรับเช้านี้ก็ไปแค่นี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้องพอกันไม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมนี่ครับ8แต้มครับ8แต้มงามๆครับมันหมานครับ
มันจะแต้มใหญ่ๆครับ